สวัสดีค่ะใครๆก็เข้าครัววันนี้นะคะเราจะมาทำเมนูฟักทองผัดไข่ใบโหระพากันค่ะเป็นเมนูอาหารไทยง่ายๆนะคะที่ใครๆก็ทำได้ค่ะเดี๋ยวไปดูส่วนผสมและวิธีการทำกันเลยค่ะว่ามีอะไรบ้างค่ะเรามาเริ่มทำเมนูฟักทองผัดไข่ใบโหระพากันเลยค่ะเราจะเริ่มจากการปอกเปลือกฟักทองนะคะแล้วก็หั่นเป็นชิ้นๆค่ะถ้ามันใหญ่ไปนะคะมันก็จะปอกเปลือกยากก็หั่นครึ่งก่อนค่ะจะไม่ต้องหั่นจนเกลี้ยงนะคะให้เหลือเปลือกติดไว้บ้างค่ะเพราะเปลือกนี่มีประโยชน์มากๆเลยสำหรับวิธีการเลือกฟักทองนะคะเราก็เลือกแบบสดใหม่นะคะสีเหลืองแบบนี้เป็นแบบนี้ค่ะเวลาหั่นนะคะก็หั่นเป็นชิ้นเล็กๆบางๆก็ได้ค่ะเวลาเอาไปผัดจะได้สุกไวๆนะคะค่ะเดี๋ยวนันจะหั่นให้หมดนะคะแล้วเดี๋ยวเราไปลงมือผัดกันเลยค่ะค่ะเราก็จะมาเริ่มผัดฟักทองกันเลยนะคะเริ่มจากตั้งกระทะนะคะใส่น้ำมันแล้วก็รอให้ร้อนค่ะพอร้อนแล้วนะคะก็ใส่กระเทียมลงไปผัดให้หอมเลยค่ะพอกระเทียมเริ่มหอมแล้วนะคะก็ใส่หมูสับลงไปผัดค่ะแล้วก็ยีให้หมูแตกตัวค่ะค่ะพอหมูใกล้สุกนะคะเราก็ใส่ฟักทองลงไปเลยค่ะเขาให้เขาเข้ากันนิดนึงเสร็จแล้วก็ปรุงรสค่ะจะปรุงรสด้วยซีอิ๊วขาวนะคะน้ำมันหอยค่ะน้ำตาลทรายนิดเดียวพอค่ะหรือใครจะไม่ใส่ก็ได้นะคะเพราะว่ามันจะมีความหวานจากฟักทองอยู่แล้วเสร็จแล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะค่ะพอคลุกเคล้าจนเข้ากันดีแล้วนะคะก็ใส่น้ำลงไปเล็กน้อยค่ะเพื่อที่ฟักทองนะคะจะได้สุกง่ายขึ้นค่ะตอนนี้นะคะฟักทองก็เริ่มสุกแล้วค่ะในระหว่างที่ต้มแล้วเคี่ยวไปเรื่อยๆเนี่ยถ้าเกิดว่าน้ำแห้งแล้วฟักทองยังไม่สุกนะคะสามารถเติมน้ำได้นะคะเสร็จแล้วก็ใส่ไข่ลงไปเลยค่ะแล้วก็ยีให้ไข่แตกนะคะค่ะแล้วก็ผัดไปเรื่อยๆนะคะให้น้ำแห้งค่ะค่ะพอน้ำแห้งแล้วนะคะก็ใส่ใบโหระพาลงไปเลยค่ะก็คลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะโอเคแค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะไปจัดใส่จานเสิร์ฟกันเลยค่ะเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับเมนูฟักทองผัดไข่ใบโหระพานะคะเมนูอาหารทำง่ายๆค่ะแถมยังมีประโยชน์ต่อร่างกายอีกด้วยค่ะสำหรับสูตรและวิธีการทำนะคะสามารถไปติดตามชมได้ทาง foodtower.tv ค่ะสำหรับวันนี้นันไปก่อนสวัสดีค่ะ